เดิมตอนที่แล้วชัยวินและโชคเข้ามาในป่าเหนือของหมู่บ้านซึ่งป่านี้ชาวบ้านถือกันว่าเป็นป่าผีไม่มีใครกล้าย่างกายเข้ามาเพราะเข้ามาแล้วทุกรายล้วนมีอันเป็นไปทั้งสิ้นแต่สามหนุ่มชัยวินและโชคหาได้เชื่อไม่แต่เมื่อเขาเข้ามาในป่าผีแห่งนี้พวกเขาได้เจอเรื่องราวหลายอย่างจนทำให้คำพูดที่เขาบอกว่าชาวบ้านโง่งมงายนั้นได้หายไปจากหัวสมองของพวกเขาจนหมดสิ้นเรื่องราวต่อจากนี้ไปเป็นสิ่งที่พวกเขาได้พบได้เจอและได้นำมาเล่าต่อให้กันฟังจนถึงทุกวันนี้ครับชัยวินและโชคสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกของคืนนั้นเพราะตะวันเข้ามาปลุกแล้วก็บอกว่าเราต้องรีบไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ทั้งสามลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเก็บข้าวของอย่างมืออาชีพไม่มีใครชักช้าหรือถามโน่นถามนี่ให้เสียเวลาไม่นานทั้งสามก็เดินตามตะวันอ้อมไปทางหลังก้อนหินใหญ่ก้อนนั้นและไต่ขึ้นเขาสูงข้างหน้าอย่างรวดเร็วพวกเขาไต่ขึ้นเขาไปได้ไม่นานทุกคนก็ต้องหยุดเมื่อมีเสียงป่าไม้หักโค่นดังสนั่นพร้อมเสียงร้องแปลงๆของช้างนับร้อยเชือกเป็นช้างโขลงใหญ่แน่ๆแค่ได้ยินเสียงแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นขนก็ลุกไปทั่วตัวเพราะถ้าพวกเขายังอยู่ในที่พักรับรองแบนราบติดไปกับพื้นดินอย่างแน่นอนพี่ๆไปต่อเร็วเรายังไม่ปลอดภัยหรอกรีบเลยครับทั้งสามมางมงาหราตามตะวันปีนขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆไม่นานตะวันก็พามาหยุดอยู่ตรงลานหินโล่งๆบริเวณหนึ่งของยอดเขาสูงซึ่งชัยวินและโชคไม่รู้หรอกว่ามันสูงขนาดไหนรู้แต่เพียงว่าพวกเขาทั้งสามคนเหนื่อยแทบขาดใจตะวันพาหยุดพักอยู่ครู่แล้วก็พูดขึ้นว่าเราต้องปีนต้นไม้ต้นนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบนจนกว่าจะเช้าพูดจบตะวันก็ขอเชือกกับสามหนุ่มเมื่อได้เชือกปีนเขาเส้นใหญ่และยาวตามความต้องการแล้วตะวันก็ปีนขึ้นต้นไม้ขนาด3 คนโอบอย่างคล่องแคล่วว่องไวยังกะวิญญาณของลิงเข้าสิงสู่อะไรอย่างนั้นไม่นานตะวันก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนคาคบของต้นไม้ใหญ่แล้วก็หย่อนเชือกลงมาให้ทั้ง3 หนุ่มปีนตามขึ้นไปทั้ง3 หนุ่มผู้ช่ำชองอยู่กับชีวิตในป่าพอสมควรก็ปีนขึ้นไปถึงคาคบไม้ใหญ่ข้างบนตะวันให้เลือกคาคบที่พอเหมาะที่จะนั่งอยู่ได้อย่างสบายจนถึงเช้าให้ทั้ง3เอาเชือกผูกตัวเองติดกับต้นไม้ไว้กันพลัดตกลงไปข้างล่างทำไมเราต้องปีนขึ้นมาอยู่ต้นไม้สูงขนาดนี้ล่ะชัยถามขึ้นซึ่งก็ตรงกับความคิดของวินและโชคตะวันจึงตอบไปว่าเดี๋ยวพวกพี่จะรู้เองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้พวกพี่ๆอยู่เฉยๆเงียบๆหรือถ้าเป็นไปได้หลับตาจับคาคบไม้ไว้ให้แน่นๆไม่ให้ตกหล่นลงไปข้างล่างก็พอฉันรับรองว่าพวกพี่ๆจะปลอดภัยบนนี้อย่างแน่นอนตะวันยังพูดไม่จบดีด้วยซ้ำทุกคนก็ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าซึ่งหอมมากขนาดที่ว่าเกิดมาจนโตขนาดนี้ทั้ง3 หนุ่มยังไม่เคยได้กลิ่นหอมอะไรจะหอมขนาดนี้เลยมันทั้งหอมทั้งสดชื่นชวนหลงไหลยิ่งนักไม่นานก็มีเสียงดนตรีมโหรีปีพาทย์ดังขึ้นมันเป็นบทเพลงที่ไพเราะเหลือขนานับตอนแรกเสียงดนตรีปีพาทย์นี้ดังก้องวนไปวนมาหาทิศทางไม่ได้แต่ไม่นานทุกคนก็เห็นแสงเรืองๆขึ้นทางทิศตะวันตกแสงนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆในแสงเรืองๆนั้นมีขบวนแห่อันยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเป็นขบวนแห่ของเจ้าเมืองหรือพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณฉะนั้นขบวนแห่แตรวงนั้นเคลื่อนเข้ามาทางต้นไม้ที่ทุกคนกำลังหลบซ่อนอยู่ทุกคนจ้องมองด้วยความตกตะลึงเมื่อขบวนแห่นั้นเข้ามาใกล้ทุกคนที่อยู่บนต้นไม้ยกเว้นตะวัน
ก็ยิ่งตกตะลึงพรึงเพลินมากกว่าเดิมขบวนแห่ที่พวกเขาเห็นสาวสะครานสวยสะพรั่ง6 นางที่เดินนำหน้าขบวนในมือถือพานดอกไม้ครบทั้ง6 คนทุกนางผมยาวในชุดโบราณเหมือนเกาะอกเปิดโชว์สะดือลงไปก่อนจะมีผ้านุ่งสีทองแนบเนื้อยาวเลยเข่าไปนิดเดียวอาภรณ์ที่นางทั้ง6สวมใส่นั้นเป็นสีเหลืองดิ้นทองสวยงามยิ่งนักอยากที่คนธรรมดาจะมีสวมใส่ได้ข้างๆขบวนมีบุรุษถือธนูเดินประกบ2 ข้างและมีบุรุษถือหอกถือดาบตามขบวนมาทางด้านหลังอีกนับ10 คนแต่ที่ทำให้ชัยวินและโชคต้องตกตะลึงถึงกับขาดสติไปเลยนั่นก็คือข้างหลังของสาวสะครานทั้ง6 คนนั้นเป็นเสลี่ยงที่หามาด้วยหนุ่มชะกันร่างกำยำหน้าตาหล่อเหลามีสวมเสื้อแต่มีเครื่องประดับแวววับบนคอและมีสังวาลเส้นใหญ่พาดซึ่งน่าจะเป็นทองและในสังวาลนั้นมีอัญมณีล้ำค่ากันทุกคนอาภรณ์ที่สวมใส่ท่อนล่างเป็นเหมือนโจงกระเบนสีเหลืองดิ้นทองและคนที่นั่งอยู่บนเสลี่ยงที่ประดับประดาไปด้วยทองคำและอัญมณีมีค่านั้นเป็นหญิงสาวในชุดสีแดงลวดลายสวยงามวิจิตรการตาเป็นอย่างยิ่งหญิงสาวในเสลี่ยงกล้าวมวยผมสูงประดับประดาไปด้วยเครื่องประดับอันประเมินค่ามิได้ที่สำคัญรูปร่างหน้าตาของเธอนั้นสวยงามจนชัยวินและโชคเผลอสติตาค้างหลงไหลในความงามอันพิสดารนั้นอย่างหมดหัวใจขบวนพยุหญาตราประหลาดนั้นเคลื่อนมาหยุดอยู่หน้าต้นไม้ใหญ่ที่ทุกคนใช้เป็นที่หลบภัยแล้ว6 สาวที่ถือพานดอกไม้อยู่ก็พูดขึ้นพร้อมกันว่าพวกเรามารับทุกท่านไปกับพวกเราเถอะเมื่อสิ้นเสียงพูดอันไพเราะของหญิงสาว6 นางนั้นชัยวินและโชคก็แกะเชือกที่ผูกตัวเองไว้กับต้นไม้แล้วทำท่าจะปีนต้นไม้ลงไปข้างล่างตะวันก็ตะโกนออกไปด้วยเสียงดังว่าพี่อย่าลงไปตั้งสติหน่อยพี่แต่ว่าเสียงตะโกนของตะวันนั้นหามีผลใดๆกับ3 หนุ่มไม่ทั้ง3 คนเหมือนโดนมนต์เสน่ห์หรือสะกดอะไรสักอย่างเพราะทั้ง3มองไปที่หญิงสาวชุดแดงในเสลี่ยงไม่วางตาเลยทั้ง3เริ่มปีนลงมาจากคาคบที่ตัวเองหลบพักอยู่อย่างช้าๆเมื่อตะวันเห็นเหตุการณ์เป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีซะแล้วเขาก็ตะโกนขึ้นสุดเสียงว่าสีหมอกลูกพ่อจัดการมันสิ้นเสียงของตะวันกลุ่มควันสีเทามุนๆก็ลอยออกมาจากย่ามของตะวันที่สะพายอยู่พุ่งเข้าหากลุ่มขบวนที่ยืนเรียงกันเป็นแถวอยู่ใต้ต้นไม้นั่นกลุ่มควันที่พุ่งลงไปเมื่อถึงพื้นดินก็กลายเป็นกลุ่มควันรูปควายสีเทาตัวมหึมาพุ่งเข้าหาขบวนที่ยืนเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบนั้นอย่างรวดเร็วปานสายลม6 สาวถือพานดอกไม้อยู่ข้างหน้าส่งเสียงกรีดร้องเล็กแหลมกระโจนออกไปข้างขบวนเพื่อหลบการโจมตีของเจ้าสีหมอกเป็นผลให้เจ้าสีหมอกปะทะเข้ากับเสลี่ยงที่มีหญิงสาวชุดแดงนั่งอยู่อย่างแรงจนเสลี่ยงนั้นปลิวลอยไปข้างหลังฝ่าทหารที่ยืนเรียงแถวกันอยู่กระจัดกระจายไปคนละทิศละทางหญิงสาวชุดแดงที่อยู่บนเสลี่ยงกระโดดหลบออกไปข้างๆกลายร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่มหึมาส่งเสียงคำรามก้องไปทั้งป่าแล้วทุกคนที่ร่วมอยู่ในขบวนนั้นทั้งหมดก็ส่งเสียงคำรามเป็นเสียงสัตว์ป่าหลายชนิดบางคนกลายเป็นหมูป่าตัวใหญ่ตาแดงก่ำบางคนก็กลายเป็นงูตัวเท่าต้นกล้วยส่งเสียงขู่ฟ่อแต่ส่วนใหญ่แล้วกลายร่างเป็นเสือโคร่งเสือดำไปในพริบตาเสียงร้องเสียงขู่คำรามที่ดังก้องป่านั้นปลุกสติของ3 หนุ่มให้คืนกลับมาวินและโชคเกาะกิ่งไม้ที่กำลังปีนออกมานั้นไว้ได้
แต่ชัยนั้นเขาพลาดคว้ากิ่งไม้ไว้ไม่ทันร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้ทันทีไอ้ชัยเพื่อนทั้งสองที่ได้สติแล้วเห็นเหตุการณ์ร้องตะโกนชื่อของเพื่อนออกมาพร้อมกันด้วยความตกใจก่อนที่ชัยจะร่วงลงไปปะทะพื้นดินตามแรงดึงดูดของโลกนั้นก็มีมืออันแข็งแรงคว้ามับเข้าที่คอเสื้อด้านหลังของเขาไว้อย่างเหนียวแน่นเพื่อนทั้งสองเมื่อเห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้ามาช่วยดึงเพื่อนขึ้นไปในที่ปลอดภัยทุกคนสติดีและรวดเร็วสมกับที่เป็นนักผจญภัยตัวยงเมื่อหาที่ยึดเกาะได้แล้วทั้ง4 คนก็มองลงไปข้างล่างใต้ต้นไม้นั่นตอนนี้มีสัตว์ประหลาดหลากหลายชนิดยืนจ้องขึ้นมาหาพวกเขาอย่างประสงค์ร้ายเอาไงดีชัยพูดขึ้นเจ้าสีหมอกไม่ไหวแน่ๆตะวันพูดขึ้นตะวันจ้องหน้าไปที่วินแล้วก็พูดขึ้นว่าพี่วินในคอพี่เมื่อวินได้ยินเขาเอามือกุมที่หน้าอกแล้วพูดออกมาเบาๆอย่างลืมตัวไปว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณวินถอดสร้อยยื่นให้ตะวันทันทีรวดเร็วปานกันตะวันยกปู่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นจรดศีรษะแล้วท่องอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะเมื่อท่องจบก็พูดขึ้นดังๆว่าถ้าพวกข้าทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ถ้ายังมีคุณงามความดีอยู่ยังไม่ถึงที่ตายปู่ช่วยลูกๆด้วยครับสิ่งคำพูดของตะวันก็ปรากฏแสงสีแดงเจิดจ้าขึ้นปรากฏร่างของยักษ์เหมือนกับยักษ์ที่เราเห็นกันในวัดในวารูปร่างสูงใหญ่ระฟ้าแต่สง่างามกว่ามากมีออร่าเป็นเปลวเพลิงสีแดงเปล่งประกายสีแดงขึ้นรอบๆยืนลอยทะมึนอยู่ข้างหน้าฝูงสัตว์สมิงเหล่านั้นในมือถือกระบองใหญ่ยักษ์ชี้ไปข้างหน้าแล้วตวาดออกไปว่ากลับไปฝูงสัตว์สมิงจ้องมององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยความคลั่นคล้ามยำเกรงไม่ต้องให้บอกถึง2 รอบเสียงเสือใหญ่ก็คำรามลั่นสัตว์สมิงทุกตัวหันหลังกระโจนเข้าป่าทางเบื้องหน้าหายลับไปอย่างรวดเร็วทุกคนพนมมือขึ้นไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ปรากฏขึ้นตรงหน้ายกมือขึ้นสาธุอย่างลืมตัวพร้อมกันเสียงไก่ป่าขันขึ้นให้ได้ยินเป็นระยะแสดงว่าใกล้จะรุ่งอรุณของวันใหม่แล้ววินนั่งกอดต้นไม้เอามือกุมมาที่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนึกกราบขอบพระคุณที่องค์ท่านปรากฏตัวขึ้นช่วยเหลือไว้ไม่นานท้องฟ้าก็สว่างขึ้นตะวันพาทุกคนลงมาจากต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นก่อไฟขึ้นกองหนึ่งบอกให้ทุกคนรอเขาอยู่ตรงนั้นแล้วก็เดินหายลับเข้าไปในป่าใหญ่ทางซ้ายมืออย่างรวดเร็วยังกะเงาผีไม่นานตะวันกลับออกมาพร้อมผลไม้ป่า 4-5 ผลพร้อมไก่ป่าตัวอ้วนพี3 ตัวเมื่อมาถึงก็จัดการเจ้าไก่ป่าทั้ง3ให้กลายเป็นไก่ย่าง5 ดาวไปอย่างรวดเร็วโดยที่ทั้ง3หนุ่มช่วยเป็นลูกมือเช้านี้ทั้ง3กินไก่ย่างเป็นมื้อเช้าอย่างอร่อยเพราะเย็นวานนี้มีแค่มันหัวเสือที่เจ้าหนุ่มตะวันไปหามาเมื่อจัดการกับอาหารเช้าได้ไม่นานตะวันก็ชวนออกเดินทางเข้าหมู่บ้านทันทีทั้ง4 คนเดินลงมาจากเขาสูงลูกนี้ที่พวกเขาปีนขึ้นมาแต่ตอนปีนลงไปทุกคนก็ถึงกับอึ้งเพราะเขาลูกนี้สูงมากเลยทีเดียวโหสูงขนาดนี้เลยหรือเนี่ยโชคพูดขึ้นทั้ง3มองหน้ากันแล้วก็ปีนตามตะวันลงไปใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงทุกคนก็ลงมาสู่พื้นดินปกติตะวันพานั่งพักอยู่โคนต้นไม้ใหญ่เอาน้ำที่เหลือจากกระบอกมาจิบอยู่ครู่ก็พาเดินทางต่อทุกคนเดินอยู่ในป่านี้อีกจนเกือบจะเที่ยงวัน
แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะออกพ้นจากป่าแห่งนี้สักทีตะวันหยุดพิจารณาหนทางข้างหน้าอยู่ครู่ก็พูดกับทั้งสามขึ้นว่าพี่โชคที่คอพี่เราต้องพึ่งท่านแล้วเราติดอยู่ในอาถรรพ์ป่าเดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบแล้วโชคเอามือกุมที่คอของตัวเองหลวงปู่ทวดเขาพึมพำออกมาพี่อธิษฐานเองเลยอธิษฐานขอพรเลยจ้ะตะวันบอกโชคหลับตาอยู่ครู่ก็ลืมตาขึ้นไม่นานก็มีสายลมพัดอยู่ทางด้านขวามือของทุกคนและปรากฏร่างของพระธุดงค์ชราขึ้นรูปหนึ่งเห็นแต่หลังไวๆอยู่ข้างหน้าตะวันมองหน้าทุกคนแล้วก็รีบพาเดินตามหลังพระธุดงค์ชรารูปนั้นไปทันทีทั้งสามพยายามที่จะวิ่งจะเดินให้เร็วเพื่อจะได้ตามท่านให้ทันแต่จนแล้วจนรอดระยะห่างก็อยู่เท่าเดิมไม่ไกลไปเลยไม่นานที่ทุกคนเดินตามหลังพระธุดงค์ชราออกมาตะวันก็พูดขึ้นว่าพี่ๆเราจะถึงหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านอยู่ข้างหน้าเราทุกคนมองหน้าตะวันยิ้มออกมาด้วยความยินดีแต่เมื่อมองไปที่พระธุดงค์ชราที่เดินอยู่ข้างหน้าตอนนี้ทุกคนเจอแต่ความว่างเปล่าที่เห็นเป็นพระธุดงค์เดินอยู่ข้างหน้านั้นไม่มีให้เห็นอีกแล้วทุกคนยกมือขึ้นจรดศีรษะแล้วพูดขึ้นเกือบพร้อมกันว่าสาธุเมื่อเข้าเขตหมู่บ้านตะวันก็หยุดยืนแล้วบอกชัยวินและโชคว่าพวกพี่ๆปลอดภัยแล้วเราแยกกันตรงนี้เลยฉันขอตัวนะจ๊ะพูดจบตะวันก็หันหลังกลับเพื่อที่จะเดินจากไปแต่ชัยพูดขึ้นว่าเดี๋ยวตะวันแล้วพวกเราจะไปหานายได้ที่ไหนตะวันหันมายิ้มให้แล้วก็พูดขึ้นว่าถ้าเรามีวาสนาจะได้เจอกันอีกยังไงเราก็ต้องได้เจอกันจ้ะพูดจบตะวันก็จะก้าวเดินต่อแต่คราวนี้ทั้งสามหนุ่มพูดขึ้นเกือบพร้อมกันว่าเดี๋ยวตะวันหันหน้ามาทางทั้งสามแล้วชัยวินและโชคก็พูดขึ้นเกือบพร้อมกันว่าขอบใจมากนะไอ้น้องชายพวกเราเป็นหนี้ชีวิตนายเมื่อล่ำลากันเสร็จตะวันก็เดินลับหายเข้าไปในป่าใหญ่ที่เพิ่งเดินออกมาสามหนุ่มก็เดินมุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านเมื่อชาวบ้านเห็นสามหนุ่มเดินเข้ามาที่หมู่บ้านก็จำได้ว่าเป็นคนกรุงที่หาจ้างพรานนำทางเพื่อเข้าไปในป่าเหนือป่าอาถรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าย่างกายเข้าไปพวกชาวบ้านก็เข้ามารุมล้อมถามไถ่ว่ารอดออกมาได้อย่างไรเมื่อทั้งสามหนุ่มเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังและคนที่ช่วยพวกเขาออกมาคือตะวันชาวบ้านก็ถามว่าตะวันคือใครพวกเขาก็บอกว่าตะวันอาศัยอยู่กับยายอยู่ท้ายวัดชาวบ้านมองหน้ากันเพราะท้ายวัดเป็นป่าช้าหาได้มีใครอาศัยอยู่ไม่แต่ทั้งสามยังยืนยันว่าตะวันบอกว่าอาศัยอยู่กับยายท้ายวัด3 ปีก่อนยายของเขาเสียชีวิตลงไปเขาก็อยู่คนเดียวชาวบ้านทุกคนที่ได้ฟังต่างยืนยันว่าท้ายวัดหาได้มีบ้านคนไม่ดังนั้นเพื่อเป็นการพิสูจน์ชาวบ้านและ3 หนุ่มจึงพากันไปที่วัดและถามหาตะวันกับหลวงตามองหน้า3 หนุ่มแล้วก็เริ่มเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังว่าประมาณ17-18 ปีก่อนนั้นเคยมีบ้านหลังน้อยอยู่ท้ายวัดจริงมีเด็กกำพร้าอยู่กับยายจริงๆแต่2 ยายหลานได้มาลาหลวงตาบอกจะพาหลานชายไปหาญาติอีกหมู่บ้านหนึ่งข้ามป่านี้ไปตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยได้เจอ2 ยายหลานนี้อีกเลยเมื่อหลวงตาเล่าจบชัยวินและโชคก็มองหน้ากันเพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อเช้าของอีกวันชัยวินและโชคก็ไปกราบลาหลวงตาเพื่อกลับเข้าสู่เมืองหลวงก่อนกลับทั้ง3เดินมาชายป่าเหนือของหมู่บ้านจู่ๆทั้ง3ก็ร้องตะโกนมาพร้อมกันว่าลาก่อนตะวันสิ้นเสียงตะโกนทั้ง3ก็มองหน้ากันแล้วก็หันหลังกลับ
เพื่อเดินทางสู่จุดหมายปลายทางของตนณชายป่าเหนือของหมู่บ้านตอนนั้นได้มีหนุ่มน้อยหน้ามนผมยาวยืนจ้องชายหนุ่มทั้งสามที่กำลังเดินจากไปพร้อมพึมพำออกมาว่าลาก่อนพี่ชายเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอชาก็ถามขึ้นว่าตอนนี้ป่านั้นยังมีอยู่ไหมครับผู้เฒ่ามองหน้าไอชาแล้วก็พูดว่ายังมีตอนนี้ยังมีอยู่ที่ไหนครับไอชาถามขึ้นผู้เฒ่ามองหน้าพวกผมแล้วก็ตอบไปว่าป่านั้นติดกับภูเขาควายที่อยู่ฝั่งโน้นผมกับไอชามองหน้ากันแล้วจู่ๆไอชาก็พูดขึ้นว่าอย่าบอกนะว่าผู้เฒ่าคือตะวันผู้เฒ่ามองหน้าพวกผมแล้วก็หัวเราะออกมาเบาๆพร้อมสายหน้าไปมาปัดดลนั้นผมก็มองเห็นสร้อยที่ห้อยคอของผู้เฒ่าเป็นรูปพญาครุฑกลางปีกองค์แกะสลักสวยงามประณีตเหมือนบังเอิญผมกับวิชามองเห็นพร้อมกันจึงอุทานออกมาพร้อมกันว่าผู้เฒ่าคือพี่ชัยผู้เฒ่ามองหน้าพวกผมแล้วก็ยิ้มให้ด้วยความเมตตาปราณีคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าที่ได้ฟังจากคนเฒ่าคนแก่มาเล่าให้ฟังอีกฝากกดติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ